สวัสดีค่ะหมอกัญญมลอายุรแพทย์โรคไตค่ะวันนี้หมอพูดถึงเรื่องซีดในผู้ป่วยไตเรื้อรังนะคะเวลาเราพูดถึงเรื่องการซีดอะค่ะก็คือการที่คนไข้มีเปอร์เซ็นต์ของเม็ดเลือดแดงน้อยกว่าปกตินะคะเวลาเราไปเจาะเลือดที่โรงพยาบาลค่ะก็จะได้กระดาษมาแผ่นหนึ่งก็หมอจะเรียกว่าเป็นความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดนะคะซึ่งอันนี้ก็จะมีเม็ดเลือดทั้งหมด3กลุ่มก็คือกลุ่มเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวแล้วก็เกล็ดเลือดโดยทั่วไปก็ควรจะอยู่ในเกณฑ์ปกติทั้งหมด3กลุ่มวันนี้หมอจะขอพูดถึงกลุ่มของเม็ดเลือดแดงซึ่งถ้าเกิดมีความเข้มข้นของเม็ดเลือดแดงน้อยกว่าปกติก็เราก็จะเรียกว่าซีดค่ะเราจำเป็นจะต้องดูแลเรื่องซีดนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคนไข้ซีดมากๆค่ะข้อแรกคุณภาพชีวิตเสียไปนะคะคนไข้ก็จะมีอาการมีเหนื่อยมีเพลียเวียนหัวทำอะไรก็ไม่สดชื่นตลอดเวลาข้อที่2การซีดค่ะเม็ดเลือดแดงที่น้อยลงนอกจากมีออกซิเจนไปเลี้ยงอวัยวะอื่นๆน้อยลงก็ไปเลี้ยงไตน้อยลงนะคะไตก็ทำงานแย่ลงก็คือเปอร์เซ็นต์การทำงานของไตก็จะเริ่มน้อยลงรวมทั้งการซีดค่ะมีผลต่อหัวใจแน่นอนนะคะจะทำให้หัวใจทำงานหนักมากขึ้นหัวใจโตอาจจะมีหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือว่าหัวใจวายได้ก็อันตรายทีเดียวนะความเข้มข้นเลือดของผู้ชายค่ะควรจะอย่างน้อย13แล้วก็ผู้หญิงอย่างน้อย12ค่ะถ้าเกิดซีดน้อยๆก็ยังไม่มีอาการนะคะแต่ว่าถ้าเกิดค่าความเข้มข้นเลือดค่ะเริ่มน้อยกว่า10คนไข้ก็จะเริ่มมีอาการอย่างที่หมอเล่าไปแล้วค่ะคนไข้โรคไตค่ะก็จะซีดมากกว่าคนทั่วไปก็เนื่องจากว่าไตค่ะก็จะทำหน้าที่ในการผลิตฮอร์โมนกระตุ้นเม็ดเลือดอันนึงนะคะก็จะมีไขกระดูกของเราอะค่ะอาศัยธาตุเหล็กที่เราทานเข้าไปที่ดูดซึมเข้าร่างกายแล้วก็มาอาศัยตัวฮอร์โมนกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดงจากไตอะค่ะก็ผลิตเป็นเม็ดเลือดแดงดังนั้นถ้าเกิดว่าไตเราทำงานได้น้อยเกินไปไตเสื่อมมากเกินไปฮอร์โมนที่ช่วยกระตุ้นไขกระดูกให้เปลี่ยนไปเป็นเม็ดเลือดแดงก็ทำงานได้น้อยลงคนไข้ก็จะมีซีดลงนะคะรวมทั้งการที่คนไข้อาจจะมีการติดเชื้อบางอย่างบ่อยๆก็จะทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายอยู่เรื่อยๆพวกนี้ค่ะก็จะทำให้เม็ดเลือดแดงโดยทั่วไปที่มีอายุอยู่ประมาณ120วันแต่สำหรับคนไข้ไตค่ะเม็ดเลือดแดงอาจจะมีอายุเหลือแค่ประมาณสัก60-90วันก็คือจะน้อยกว่าคนทั่วไปนะคะแล้วก็ในคนไข้ไตค่ะที่ทานอาหารไม่เพียงพออาหารบางอย่างที่จำเป็นในการที่จะไปสร้างเม็ดเลือดแดงค่ะถ้าได้รับไม่เพียงพอคนไข้ก็จะมีอาการซีดคนไข้ไตก็ยังมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเกิดอาการซีดโดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับไตโดยตรงนะคะเช่นอาจจะมีเลือดออกในทางเดินอาหารอาจจะมีเม็ดเลือดแดงแตกหรืออาจจะมีสาเหตุอื่นๆปัจจัยที่มีผลกับการที่เม็ดเลือดแดงจะผิดปกติไปหรือว่าซีดก็มีอยู่ทั้งหมด3ปัจจัยอันแรกค่ะก็อยู่ในเรื่องของอาหารค่ะที่หมอคุยด้วยบ่อยๆก็คือคุมอาหารเค็มคุมอาหารไขมันสูงแล้วก็คุมอาหารหวานสำหรับคนไข้ที่เป็นเบาหวานค่ะพวกนี้ถ้าเกิดว่าคุมพวกนี้ให้อยู่ในเกณฑ์ก็จะทำให้ชะลอการเสื่อมของไตได้โดยการชะลอการเสื่อมของไตค่ะด้วยเปอร์เซ็นต์การทำงานของไตที่ยังไม่มากค่ะก็จะทำให้ตัวฮอร์โมนกระตุ้นเม็ดเลือดก็ยังใช้ได้การดูดซึมธาตุเหล็กก็ยังดีนะคะอันที่2ค่ะก็คือเกี่ยวกับกิจกรรมนะคะการที่ออกกำลังกายการงดการสูบบุหรี่ก็ช่วยการชะลอการเสื่อมของไตดังนั้นก็จะทำให้ช่วยการควบคุมเรื่องซีดด้วยค่ะสุดท้ายการคุมเบาหวานความดันให้ดีการที่คนไข้ไม่บวมไม่มีการติดเชื้อบ่อยๆอันนี้ก็เป็นการป้องกันภาวะซีดได้วิธีหนึ่งถ้าเกิดว่าควบคุมตัวเองแบบนี้แล้วค่ะแล้วมีความจำเป็นจะต้องได้รับยาเพิ่มเติมค่ะหมอก็จะมีการจัดยาให้ก็จะมีทั้งยาเม็ดแล้วก็อาจจะเป็นยาฉีดอันนี้ก็ควรจะต้องเป็นคำแนะนำของคุณหมอที่ดูแลแต่ละท่านแล้วค่ะและสำหรับวันนี้หมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่มีคำถามสงสัยสามารถฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้ค่ะและท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็กระดิ่งข้างๆด้วยนะคะสวัสดีค่ะ